สวัสดีค่ะพบกับมิ้นในกันอีกแล้วนะคะก็พบกับมิ้นในช่วงน้องมิ้นแกะพัสดุนะคะก็พัสดุมาจากร้านแยมโลช็อปนะคะอุ้ยตกใจป่าก็นี่นะคะจะเป็นร้านแยมโลช็อปเห็นไหมยังไม่ได้เปิดแสงอ่ะโอเคค่าส่ง52 บาทแบบ PNS นะคะคือแม่มิ้นได้แบบแกะพัสดุไปนะคะตอนที่มิ้นอยู่โรงเรียนนะคะยังไม่กลับมาบ้านนะก็พัสดุก็แบบตกใจมากเลยโอ้ยมันเห็นอะไรติดฟ้าแบบพี่เขาแถมของฟรีมาให้เราด้วยนะคะก็แถมทุกคนนะคะที่ได้สั่งซื้อกับพี่เขาราคาเท่าไหร่ขึ้นไปก็ไม่รู้นะไปเปิดดูได้เลยนะคะก็จะเป็นเราเล่นซอลายแมวนี่นะข้างในก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะโอเคนะคะเดี๋ยวมิ้นจะเป็นรีวิวสกูชี่ที่มิ้นขายกันก่อนเลยนะคะก็แบบอาจจะมีน้อยหน่อยนะก็เดี๋ยวเราขอไปดูก่อนนะคะโอเคนะคะมิ้นก็จะมาขายสกูชี่นะคะก็นี่จะเป็นช่องทางการติดต่อนะคะ ID Line นะคะ KAMIN 49นะคะเป็นคามิน49นะคะEMS 50รทบ30นะคะก็อะไรมันอาจจะไม่สวยนะ ID Line ตามนี้เลยนะคะก็ทักไลน์มาขอดูสกูชี่ได้นะคะก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มอย่างแรกที่มีขายกันก่อนเลยนะคะก็จะเป็นถ้วยของแซงกีนะคะนี่เป็นของแบรนด์แซงกีนะประมาณนี้เลยนะคะนี่นะก็เดี๋ยวไปดูตัวอย่างกันเลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของซากุชิกล้วยนะคะเป็นสีชมพูน่ารักมากนี่นะคะก็แบบสโลว์นะคะราคา90 บาทนะคะและราคา80 บาทนะคะพูดผิดแองกี้ฟันนะคะที่ไม่ขายเพราะว่าของเพื่อนสั่งหมดเลยนะคะอันนี้แบบไม่มีใครสั่งนะคะนี่ก็เลยเอามาขายนะนี่นะคะก็อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะนุ่มมากมีกลิ่นหอมด้วยนะคะตัวเนี้ยมันจะเหม็นๆนะคะตัวเนี้ยหอมมากเลยนะคะ80 บาทนะคะนี่เป็นกล้วยนะคะของไซฟีแลนด์แล้วจะมีบอลเชนแถมไปให้นะคะมันจะเป็นใส่ตรงนี้นะไม่แน่ใจชิ้นนี้มีลายเส้นหรือเปล่านะมันเป็นกล้วยยูเลยฟิวชิ้นนี้ไม่น่ามีลายเส้นนะคะโอเคนะคะไปดูช็อตเค้กเลยค่ะมินลืมให้ดูแท็กเกจของกล้วยนะคะก็แบบมุ้งมิ้งฟุ้งฟริ้งมากเลยค่ะข้างในมันก็จะเป็นแบบถุงแบบนี้ให้อีกอันชั้นหนึ่งนะคะนี่นะเป็นบานาน่านะคะตรงนี้ก็เขียนว่ามูสแฮปหรือมัสแฮปนะคะประมาณนั้นนะนี่บานาน่านะคะนี่ฮัลโหลแล้วก็เป็นกล้วยกับหมีนะคะข้างหลังก็จะเป็นคำเตือนต่างๆเป็นของแบรนด์ไซคลีแลนด์โอเคนี่นะแพ็กเกจน่ารักมากเลยนะคะก็เดี๋ยวเราไปดูชิ้นต่อไปเลยค่ะนี่นะคะก็จะเป็นกล้วยของแม่แท้นะคะราคา50 บาทนะราคา45 บาทนะคะมีเป็นสีวานิลานะคะกับสีช็อกโกแลตนะคะด้านบนก็จะมีสตรอเบอรี่อยู่ข้างบนนะคะสโลเท่ากันนะคะแล้วก็มีบาเชนให้ด้วยนะด้านในก็จะมีถุงซ้อนอีกถุงนึงนะคะเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดตำหนิขึ้นนะคะนี่ก็จะไปดูตัวอย่างกันนะคะดูที่แท็กเกจของมันกันเลยนะคะก็จะเป็นแบบนี้เลยนะแท็กเกจอะตรงนี้นะคะจะเขียนว่า I love Squishy นะคะตรงนี้ก็จะเขียนว่า
super soft นะคะประมาณนี้เลยนะคะด้านหน้านะคะแพ็กเกจก็น่ารักนะด้านหลังจะเป็นคำเตือนต่างๆนะคะตรงนี้ก็เขียน I love sushi นะคะแล้วก็เป็น do not eat นะคะไปดูตัวซูชิกันเลยตัวซูชิของเรานะคะจะเป็นแบบนี้เลยนะคะเป็นมินิช็อตเค้กนะคะแบบเป็นงานก๊อปของไอบูมเลยนะคะก็ไม่แน่ใจนะคะเพราะว่ามินก็ไม่เคยเห็นของไอบูมเลยมินไม่มีของไอบูมเลยสักชิ้นนึงนะก็มีเบลเชนให้นะคะสามารถห้อยกับกระเป๋าทั่วไปได้เลยนะคะก็อย่างเช่นกระเป๋านี้เลยนะซีมาอยู่ตรงนี้นะคะแบบก็แบบห้อยไปไหนมันก็จะน่ารักใช่ไหมเก๋มากเลยชิ้นนี้นะคะราคา45 บาทนะคะถูกมากก็อาจจะราคาทั่วไปกับร้านอื่นนะคะถ้าหมดนี้ก็จะรับมากใหม่นะเนี่ยความสโลว์นี่จะเป็นสีชมพูนะคะเป็นรสสตรอเบอรี่อะไรประมาณนี้นะคะเราจะลองบีบตรงนี้กันนี่นะคะนี่ความสโลว์ของมันนะมาเป็นชิ้นเล็กมันก็เลยบีบยากหน่อยนะคะก็นี่นะคะเป็นช็อตเค้กนะคะเป็นมินิช็อตเค้กนะมีไบโอเชนด้วยนะกล้องอาจจะไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่ไปดูของที่มินเอามาขายเพื่อนกันเลยนะคะอย่างแรกนะคะก็จะเป็นฟันนะคะก็มินได้สั่งมา3 ชิ้นนะแบบนุ่มมากอันนี้ก็จะเป็นของ Channel Cafe อะไรฮะ Sweet Cupcake Cafe นะคะเป็นของซีนั่นเองนะคะก็อย่าลืมไปกด subscribe กันด้วยนะอันนี้นะคะก็จะเป็นของแพรวนะคะไม่มี Channel นะก็นี่ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะของมินมันก็จะมีถุงแบบนี้ให้นะคะไม่ค่อยมีกลิ่นเท่าไหร่นะอันนี้คือการรีวิวซูชิที่แย่เลยค่ะคือแบบเอาเข้าไปในกล่องแบบซูมแบบไกลๆนะคะไม่ว่าจะทำอยู่นะแต่ไม่มีเวลาทำนะเพราะว่าช่วงนี้นี่ก็จะสอบนะคะแล้วก็จะไปเที่ยวอันนี้ก็จะเป็นรูปร่างแพ็กเกจของมันนะคะก็อันนี้จะเป็นแบรนด์ของซันครีแลนด์นะคะตรงนี้จะเขียนว่า I love teach อ่านไม่ค่อยออกนะคะอ่านออกแล้วแต่แบบออกเสียงไม่ได้นะข้างหลังก็เป็นดูดอร์อีกนะคะมีฟันนะคะก็ต้องมียาสีฟันนะนี่นะคะทีนี้มินไม่ได้เอามาขายนะคือแบบมินซื้อมาเล่นเฉยๆนี่นะคะก็จะเป็นคุณหมอยืนใส่แว่นนี่นะฟันแล้วก็นี่ตรงนี้มันเหมือนจะเป็นแบบว่า hair t นี่นะคะแพ็กเกจมันก็จะประมาณนี้เลยนะนี่เป็นของแบรนด์แซงครีแลนด์นะคะในชิ้นนี้ก็จะมีลายเส้นนะตรงหน้ามันนะคะก็แบบจะเป็นย่นๆหน่อยส่งเปลี่ยวไปนู่นเลยลายเส้นของมันนะคะน่าจะแบบอยู่ตรงก็เดี๋ยวขอไปหาลายเส้นก่อนนะอันนี้นะคะก็จะเป็นลายเส้นของมันนะอยู่ตรงนี้เห็นไหมอ่ะมันเขียนว่า Sanctuary ใกล้เห็นแล้วเนาะ
เห็นแต่ตรงเนี้ยคำเดียวนะคะว่าอีแลนด์โอ๊ยโทษนะคะ นี่มันจะอยู่ตรงนี้ thank you แลนด์นะคะ ก็อาจจะไม่ค่อยเห็นนะคะนี่แบบมันนุ่มมากแบบมีบาวเชนด้วยนะคะก็เดี๋ยวเราจะมี EP เล่นกับพ่อนะคะ ก็ไม่แน่ใจนะคะว่ามินจะได้ทำหรือเปล่านะ เพราะว่ามินก็ไม่แน่ใจนะคะว่าพ่อจะถ่ายคลิปกับมินหรือเปล่า แต่ว่าพ่อไม่ทำคลิปนะคะ เพราะว่าพ่อก็แบบไปทำงานบริษัทอะไรแบบนี้นะคะ แบบเนื้อมันฟินเวอร์อะค่ะ ก็ไม่ต้องอัพเวอร์มาก บีบจนแบบมันไม่ขึ้นแล้วนะเนี่ยโอ้ยเนาะโอเคนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบกันไปแล้วนะคะ ก็สำหรับทุกๆคนนะคะที่กดติดตามมินแล้วก็กดดูคลิปที่มินถ่ายนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะบ๊ายบายก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้มินต่อไปด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเดี๋ยวมินจะถ่ายคลิปแยกนะคะคลิปแยกรีวิวสกุชี่ที่มินได้มาใหม่กันเลยนะคะบ๊ายบาย